เรื่องรับวันนี้ที่เราอยากจะคุยกันก็คือเรื่องกรณีของนักโทษเทวดาที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจถึง180 วันแต่เสร็จแล้วเนี่ยก็เกิดข้อกังขาต่างๆมากมายก่ายกองเพราะว่าพร็อพที่เขาใช้ในวันที่ออกมาจากโรงพยาบาลนั้นหลายคนสงสัยว่ามันเป็นพร็อพของคนป่วยหนักหรือเป็นพร็อพของคนเกิดอุบัติเหตุกันแน่อันนี้เราต้องถามคนที่เป็นหมอจริงๆนะครับไม่ใช่อัยการที่จะวิเคราะห์โรคแต่เป็นหมอที่สามารถจะสันนิษฐานและวิเคราะห์โรควินิจฉัยโรคได้นะครับพบกับหมอรงค์ค่ะสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับหมอประชาชนมีสิทธิ์สงสัยไหมคะหลังจากที่ได้เห็นสภาพของคุณทักษิณในรถวันนั้นไม่ว่าจะเป็นการใช้ซอฟต์คอล่านะคะไม่ว่าจะใช้เผือกอ่อนสำหรับที่จะมีการแขวนแขนเขาไว้ตกลงเนี่ยในฐานะที่เป็นหมอเนี่ยคุณหมอมองว่านั่นคือคนป่วยวิกฤตที่ต้องอยู่โรงพยาบาลถึง180 วันไหมครับคืออาจารย์ครับผมว่าเอามาให้เห็นเลยนะครับว่ามันไม่มีอะไรซอฟต์คอล่าปอกคออ่อนธรรมดาในกรณีที่คุณคอเคสเห็นเมื่อวานนี้โฆษกเพื่อไทยออกมาแถลงนี่ว่าเขามีอาการกระดูกคออักเสบกระดูกคอเสื่อมซึ่งมันไม่ได้เป็นสาระของการเจ็บป่วยร้ายแรงงั้นเพราะว่าอันนี้เคลียร์แล้วจบใครอยากไปซื้อมาใส่ก็ได้อาจารย์นอนตบหมอนคอเคสหน่อยอาจารย์ก็มาใส่ได้2-3 วันก็หายนั้นอีกอันนึงก็คือที่สลิงที่แขนเขาเรียกอาร์มสลิงซึ่งผมฟังเมื่อวานโฆษกเพื่อไทยบอกว่าเป็นเอ็นเปื่อยซึ่งไม่มีนะโรคเอ็นเปื่อยย้ำนะโรคเอ็นเปื่อยไม่มีไม่นี่แต่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่เอ็นเปื่อยอร่อยมากนะของชอบพี่เลยนะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยโอ้โหมันโดยเฉพาะเอ็นแก้วอ่ะเอ็นเปื่อยพี่ชอบอย่างนี้เลยนี่วันนี้พี่เพิ่งสั่งจองไปเนี่ยจะบอกให้เขาบอก10 โมงให้ไปเอาแต่ผมสันนิษฐานว่าโอเคอาจจะเป็นเอ็นอักเสบหรืออาจจะเป็นเอ็นยึดมีพังผืดที่อุ้งอิงเคยพูดเมื่อเดือนตุลาว่าเจาะรู4 รูซึ่งคุณมาใส่สลิงแต่คุณทำมาตั้ง4 เดือนแล้วและมันก็ไม่ใช่เป็นอาการเจ็บป่วยร้ายแรงที่ประชาชนเข้าใจพวกนี้ไม่กี่วันก็หายก็ดีขึ้นผมมีประเด็นอย่างนี้ครับอาจารย์ผมเข้าใจว่าวันที่คุณทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจคือเนื่องจากตอนที่เข้า4 โรคโรคปอดโรคหัวใจความดันโลหิตสูงและกระดูกสันหลังเสื่อมทั้งเก็บไหมอาจารย์ไม่พูดถึง4 โรคนี้แต่ออกมามีพร็อพ2 พร็อพคนละโรคละคนละโรคและอันนี้มันเป็นแค่อาการเฉยๆไม่ใช่โรคผมเข้าใจว่าทำเพื่อให้เป็นพร็อพให้เห็นว่าเจ็บป่วยอย่างนี้พี่ขอพูดถึงในฐานะคนธรรมดานะคะพี่เห็นคนซึ่งเขาใส่ซอฟต์คอล่าเนี่ยนะคะไม่เห็นใครอยู่โรงพยาบาลนะคะพี่เห็นเขาเดินตามถนนนะคะหมายความว่าเขามีอาการจะด้วยอาการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เมื่อเขาใส่ซอฟต์คอล่าพี่มีความรู้สึกว่าเขาออกมาเดินได้เขาไม่นอนอยู่โรงพยาบาลนะฮะขณะเดียวกันคนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วแขนเขาหักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าเขาบาดเจ็บเขาจำเป็นที่จะต้องไม่ให้มีน้ำหนักแขนเนี่ยเขาก็เลยใช้อาร์มสลิงใส่เนี่ยพี่ก็เห็นเขาเดินนะอยู่ตามถนนหนทางตามห้างสรรพสินค้าพี่ไม่เห็นว่าไอ้2 สิ่งที่เป็นพร็อพของเขาเนี่ยมันเป็นเหตุของการนอน180 วันอาจารย์พูดถูกครับผมยืนยันว่าผมคุยกับหมอออโทปิดิกส์คือหมอกระดูกและข้อ2 คนยืนยันตรงกันว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีเหตุผลจำเป็นที่จะต้องแอดมิดหรือจะต้องนอนโรงพยาบาลเพราะพี่เห็นนะในฐานะเป็นคนธรรมดานี่พี่เห็นคนก็เดินด้วยซอฟต์คอล่าแล้วก็อาร์มสลิงที่แย่ไปหมดเลยอาจารย์แต่ไอ้คนที่กระทำความผิดมันผิดไม่มิดผมเล่าเพิ่มเติมน่าจะได้เล่าในเวทีอาจารย์ครั้งแรกเพราะเช้านี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ในราชทัณฑ์ส่งข้อมูลบางอย่างมาให้ผมบ้านมาเลยคือเขาบอกว่าสิ่งที่คุณอ้างว่านายทักษิณได้รับการพักโทษเพราะอายุเกิน70 ปีแล้วก็มีอาการเจ็บป่วยร้ายแรงเจ็บป่วยวิกฤตเราพูดเราจับต้องไม่ได้แต่มันมีประกาศของกระทรวงที่เป็นเกณฑ์อยู่ว่าคำว่าเจ็บป่วยร้ายแรงมันมีอะไรบ้างไม่ใช่ว่ามาห้อยคอแขวนคออย่างนี้หรือมาทำอย่างนี้แล้วเจ็บป่วยร้ายแรงมันมีประกาศของกระทรวงออกเมื่อปี2563ลงนามโดยอธิบดีณขณะนั้นชื่อว่านายอายุธสินทพันธ์ซึ่งกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ว่าถ้าเจ็บป่วยร้ายแรงจะต้องประกอบด้วยอาการดังต่อไปนี้คือเป็นอัลไซเมอร์อันนี้ไม่ใช่แน่นอนเป็นอัลไซเมอร์เป็นมะเร็งระยะลุกลามอันนี้ก็ไม่ใช่เป็นเอสไม่ใช่อีกและอีกอันนึงคือเป็นโรคไตวายเรื้อรังที่ต้องล้างไตก็ไม่ใช่อีกแล้วสุดท้ายคืออาการเหล่านี้ต้องช่วยดูแลตัวเองไม่ได้แล้วเขาสรุปได้ว่าคืออาการเหล่านี้ควรจะให้ไปพักผ่อนที่บ้านเพื่อให้สุขภาพดีขึ้นเพราะเชื่อว่าไม่สามารถไปทำความผิดต่อเนื่องได้อีกนี่คือการเจ็บป่วยร้ายแรงนั้นสิ่งที่กล่าวมานี่ไม่ได้เพราะเขามีเกณฑ์อยู่เพราะไอ้โรค4 โรคจะเข้าไปไม่ใช่นี่อันนี้อันที่1นะฮะแล้วกรณีที่อายุ70ก็มีเกณฑ์อยู่ว่าถ้า70จะได้รับการพักโทษ
ต้องมีเกณฑ์คือ เป็นนักโทษเด็ดขาดที่มีอายุ70 ปี และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อันนี้คือยังช่วยเหลือตัวเองได้นะ และยังมีข้อ ยังนั่งริมสระอยู่ ห เล รือย ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย และมีเกณฑ์ในการวัดในการประเมินสุขภาพของผู้สูงอายุแบบระยะยาว คือ เป็น chronic disease พูด แล้ว ง่ายๆคือภาษาชาวบ้านเลยนะอาจารย์การอุดการขี้ไม่ได้การเยี่ยวไม่ได้ อาบน้ำเองไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันไม่ได้ เดินไม่ได้ อย่างเงี้ยซึ่งอันนี้จากอาการที่เห็นไม่ใช่แน่นอน ไม่ใช่งั้น อาการนั่งริมสระเนี่ยนะยังดูแลตัวเองได้ เฉพาะตรงนี้นะผมว่ามันก็เป็นข้อผูกมัดที่เราได้เห็นเจ้าหน้าที่รัฐได้ติดคุกแล้วแล้วยังมีอีกข้อหนึ่งอาจารย์บังเอิญเนี่ยเขาอ้างว่าอายุ70 ปี แล้วติดคุกมาไม่น้อยกว่า1 ใน 3หรือ6 เดือน แต่เนื่องจากมันมีกฎกระทรวงเขียนไว้อีกว่าการพักโทษการพักโทษคุณมีสิทธิ์พักโทษได้ไม่เกิน1 ใน 3อีกซึ่งคุณไม่ได้แก้ตรงนี้ก็เท่ากับว่าเขาติดคุก1 ปีหลังจากได้รับพระราชาอภัยลดโทษงั้นคุณจะสามารถพักได้ไม่เกิน4 เดือนแต่วันนี้คุณพัก6 เดือนเกินอีกเหมือนกันใช่นี่คือจึงเป็นจุดอ่อนของเจ้าหน้าที่ที่คุณแก้อะไรแก้ไม่ครอบคลุมมันจึงทำให้ทุกอย่างมันถูกฟ้องออกมาด้วยหลักฐานที่เป็นประกาศของกระทรวงทีนี้ตอนที่ประชาชนในโซเชียลมีเดียหรือว่าพวกนักวิชาการหลายๆคนเขาท้วงติงกันนะครับรวมทั้งหมอด้วยนะอย่างตัวหมอเองตัวหมอตุลเนี่ยนะครับก็ออกมาท้วงติงก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถอธิบายด้วยกฎหมายทุกข้อเลยคำพูดที่ว่าเป็นไปตามกฎหมายเนี่ยมาตั้งแต่ตัวนายกเลยนะครับตัวนายกก็บอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายใช่ไหมครับหรือกฎระเบียบอะไรก็แล้วแต่ตัวรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมก็ไม่พูดอะไรมากมายและในขณะเดียวกันข้าราชการราชทัณฑ์ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินการกับคุณทักษิณเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าเมื่อทักษิณออกจากคุกจะมีคนเข้าคุกแทนทำได้หรือหมอผมว่าเราได้เห็นหลักฐานนี่แหละอาจารย์คือที่เขาบอกเป็นไปตามกฎหมายเพราะเขาบิดเบือนกฎหมายแล้วหลังจากที่ข้อเท็จจริงของกฎหมายออกมาเนี่ยกฎหมายจริงๆออกมาสิ่งที่คุณทำไว้คุณไม่ได้ไปแก้ของเดิมก็ยังมีผลบังคับมันจึงทำให้เป็นช่องว่างที่ผมเรียนอาจารย์ไปแล้วว่าหลายกรณีเพราะประชาชนก็ยังงงเจ็บป่วยร้ายแรงมันคืออะไรมันมี definition 70 ปีไม่ใช่ใคร70อย่างนี้คนอายุ70 ปีกลับบ้านได้หมดมันไม่ใช่ต้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ที่จะกลับบ้านได้วันนี้อาจารย์ก็เห็นภาพถูกไหมฮะหรือแม้แต่คุณจะพักได้ไม่เกิน1 ใน 3คุณพักได้ไม่เกินก็ต้อง4 เดือนอันเนี้ยมันจึงทำให้วันนี้ทักษิณหลุดแต่ผมเชื่อว่าทั้งราชทัณฑ์ทั้งเรือนทั้งผบ.เรือนจำรวมทั้งบทดีไม่ดีเป็นถึงโรงพยาบาลตำรวจอาจจะได้เห็นคนติดคุกอันนี้ก็หลายๆคนคิดว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่พี่ก็ไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่นักเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาก็พยายามจะหาช่องโหว่ของกฎหมายในการอธิบายต่างๆนานากันมากมายนะครับอันนี้พี่ถามนี้ในฐานะที่หมอเป็นหมอเนี่ยนะครับถามว่าคำว่าผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยนะคะนั่งวีลแชร์หรือต้องนอนบนเตียงครับมันนอนติดเตียงเลยจ้ะนั่นคือตอนนี้รู้สึกเราใช้คำว่าวิกฤตกับเขาเนี่ยนะครับพี่ก็มองถ้าเกิดวิกฤตเนี่ยมันไม่น่าจะนั่งรถเข็นได้นะเพราะเวลาพี่ไปโรงพยาบาลพี่จะเห็นคนเข้าโรงพยาบาล2 รูปแบบนะถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้เดินนะครับ1นั่งวีลแชร์แต่อาการก็จะไม่รุนแรงแต่อีกพวกหนึ่งนั้นต้องนอนไปบนเตียงแล้วก็เข็นเตียงไปแล้วเขาใช้คำว่าคุณทักษิณวิกฤตจนขนาดที่เรียกว่ากลับเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ได้เพราะจะเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยจะดูแลกันไม่ได้คนวิกฤตขนาดนั้นนั่งวีลแชร์ได้หรอคืออาจารย์ครับคนวิกฤตก็อยู่อย่าว่าวีลแชร์ห้องพิเศษก็อยู่ไม่ได้ต้องอยู่ใน ICU คำว่าวิกฤตนี่มันหมายถึงว่าเขาใกล้ตายละนั่นเท่ากับถ้าด้วยหลักทางการแพทย์ดูอัตราการเต้นของหัวใจมันต้องมีปัญหาความดันก็ต้องมีปัญหาพวกนี้เวลามีปัญหาเนี่ยเขาจะใช้เครื่องช่วยหายใจความสามารถในการหายใจเองก็หายใจไม่ได้เขาที่เรียกว่าวิกฤตถ้าสบายอย่างนี้นี่ถือว่าเป็นคนปกติหายใจเองได้ความดันปกติอันนี้เป็นการวิเคราะห์ความวิกฤตจากหมอนะคะถูกต้องครับเดี๋ยวเราจะคุยกันเพราะมีคนที่ไม่ใช่หมอเขาก็วิเคราะห์ว่าวิกฤตได้เหมือนกันนะครับสักครู่ค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ